ขอความนอบน้อมจงมีแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระสัทธรรมคำสอนและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระผู้ติดตามรับชมรับฟังด้วยความเคารพขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะในเวลาเดียวกันนี้เราก็มาฟังพระธรรมคำสอนกันเกี่ยวกับเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาที่เราจะต้องอบรมกันการฟังธรรมนั้นเป็นการชำระจิตถ้าจิตของเราไม่สร้างความดีใจก็ไหลไปในบาปอันนั้นเป็นเรื่องจริงแต่วันนี้เราก็มาพูดเรื่องกฎแห่งกรรมนะกฎแห่งกรรมคำว่ากฎแห่งกรรมธรรมชาติมันไหลไปตามการกระทำทำดีผลดีก็ย่อมไหลไปสู่ที่ดีที่ภพภูมิที่ดีไหลไปสู่ภพภูมิที่ดีไปสู่ถึงความพ้นทุกข์นั่นแหละเขาเรียกว่ากรรมดีบางทีถ้าดีสูงสุดก็ไปนั่นไปถึงวิมุตติหลุดพ้นคือพระนิพพานแต่ถ้าเป็นกรรมชั่วล่ะไหลไปนั่นแหละโยมไปถึงอเวจีมหานรกเนี่ยกรรมชั่วเวลามันส่งผลพระพุทธองค์จึงตรัสว่ากรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอย่าไปโทษเทพเจ้าเหล่าเทวาอย่าไปโทษฟ้าโทษดินอย่าไปโทษแม่น้ำภูเขาอย่าไปโทษเทพเจ้าซึ่งเขาไม่รู้เรื่องอันที่จริงนะมันเป็นกฎแห่งกรรมนะท่านกล่าวว่าตัวพระเจ้าใครเล่าเป็นผู้เห็นเขาว่าเป็นผู้สร้างโลกจริงแน่หรือตัวพระเจ้าใครเล่าเฝ้าปลนปลื้อที่แท้คือตัวกรรมจำแนกแจกเรามาพอพูดถึงเรื่องกรรมเนี่ยญาติโยมคนเราเกิดมาทำไมจึงสวยทำไมคนเราจึงเกิดมากิเลสมันอยู่ที่กรรมเหมือนกันคนเราเกิดมาสวยเปรียบเทียบนะคนเข้าไปวัดกวาดอาวาสวิหารลานพระเจดีย์ทำความสะอาดห้องน้ำทำความสะอาดศาลาล้างถ้วยล้างจานปัดกวาดศาลาปัดกวาดโรงอุโบสถเป็นต้นจิตใจของเขาน้อมเป็นไปเพื่อความสะอาดวิบากผลของเขาเกิดมาจึงรูปสวยนะผิวพรรณดีมันอยู่ที่ความเริ่มใสอยู่ที่ใจศรัทธาเนี่ยตัวศรัทธานะมันเป็นรากเหง้าของความดีตัวศรัทธาเป็นรากเหง้าของบุญนะบุญที่ทำกรรมที่สร้างมิห่างหายติดใจกายเป็นสุขทุกสถานถึงตัวตายบุญไม่หายไปตามกาลบุญบันดาลเป็นสุขทุกเวลาเนี่ยเรื่องของบุญนะบุญจะติดสอยห้อยตามเราไปนี่เราทำความสะอาดบางคนในญาติโยมไม่ทำความดีไปวัดเหมือนกันนะไม่ปัดกวาดไม่เช็ดถูไม่ทำความสะอาดไปแล้วจะไปสร้างความสกปรกขี้เกียจขี้คร้านนะยังไปอิจฉานินทาคนอื่นอีกเข้าไปวัดนะเปรียบเทียบให้ฟังนะเกิดมาจึงรูปชั่วตัวดำนะเขาได้ยศได้ตำแหน่งก็ไปอิจฉานินทาเขาดูสิทำเพื่อยศเพื่อใหญ่เพื่ออยากได้อันที่จริงนะกระแสกรรมที่เขาทำนะเขาทำดีแล้วแต่เราเนี่ยหาดีไม่เจอเลยไปอิจฉานินทาดีของบุคคลอื่นอย่างเนี้ยเกิดมาจึงรูปชั่วตัวดำไม่สวยขี้เหร่นะไม่สวยขี้เหร่นี่เกิดจากอำนาจแห่งแรงกรรมแรงกรรมที่เราทำไว้มันไม่ดีชอบอิจฉานินทาคนอื่นมีความโกรธเป็นเจ้าเรือนตัวนี้เขาเรียกว่ากรรม
กรรมมันก็จำแนกคนที่รูปสวยก็เพราะว่าเขาทำความสะอาดอาวาสวิหารลานพระเจดีย์เนี่ยทำให้รูปสวยส่วนคนที่เกิดมาขี้เหร่ก็เรียกว่าเป็นคนมักโกรธอิจฉานินทาคนอื่นไม่ทำความดีและยังไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาอย่างเนี้ยนั่นเขาเรียกว่าเกิดมาแล้วจึงมีรูปสวยแล้วก็มีขี้เหร่คนที่เกิดมาในตระกูลสูงแล้วคนที่เกิดในตระกูลต่ำก็เหมือนกันคนที่ไปเกิดในตระกูลสูงนี่ดูสิโยมอ่อนน้อมถ่อมตนมีจิตใจมีอิจเอื้ออาทรอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ไม่แข็งกระด้างบางคนทิฏฐิมานะเห็นไหมสองคนนี่ต่างอะไรโยมทิฏฐิมานะมือแข็งหลังแข็งไม่เคยก้มหัวให้ใครมันแข็งกระด้างมันเปรียบเทียบเหมือนกับว่าคนกระโดดสูงมันย่อตัวให้ต่ำมากเท่าใดมันก็กระโดดสูงมากเท่านั้นแต่คนที่ตำตัวแข็งๆกระโดดได้ไม่ไกลหรอกโยมเหมือนกันคนไปเกิดในตระกูลสูงดูที่โยมคนมียศมีตำแหน่งสูงเป็นนายร้อยนายพลนายพันอยู่ในห้องแอร์พูดเพราะอ่อนน้อมถ่อมตนคนที่ยืนตามสามแยกสี่แยกไฟแดงพูดคำแต่ละคำแข็งกระด้างหยาบคายก็ไปได้ไม่ไกลไม่ไกลยศตำแหน่งก็เหมือนกันคนแต่ไปเกิดในตระกูลสูงคำพูดคำจาก็ไพเราะนิ่มนวลอ่อนหวานสันหะสะคิละวาจาเนี่ยกล่าวแต่วาจาอ่อนหวานน่าฟังสนอโสดจับใจปิยวาจาพูดแล้วทำให้คนลำลึกนึกถึงสุนทรภู่ยังพูดว่าอ้อยตาลหวานลิ้นและสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายนี่คือถ้าเกิดว่าเราพูดดีแล้วมันผูกใจไปที่ไหนก็มีแต่ความสามัคคีปรองดองคนแข็งกระด้างไปที่ไหนมีการทะเลาะเบาะแว้งโต้เถียงประวาทะซึ่งกันและกันมันก็สร้างกรรมสร้างเวรถ้าเรามีโอกาสนะถ้าเรามีโอกาสมีเวลาก็ศึกษาหาพระธรรมคำสอนเนี่ยเป็นหลักเป็นที่ยึดคนที่เกิดมาเกิดในตระกูลต่ำก็เพราะว่าเป็นคนแข็งกระด้างแข็งกระด้างอิจฉานินทาเมื่อเขาทำความดีนะมันหมดดีแล้วจึงไปอิจฉานินทาเขาคนที่ร่วมอนุโมทนายินดีกับคนอื่นเมื่อเขาได้ดีสาธุมียศมีตำแหน่งบริหารการปกครองได้เลื่อนชั้นเราก็แสดงความยินดีด้วยเรียกว่ามุทิตาเนี่ยมันจึงไปเกิดในตระกูลสูงไปรู้จักมุทิตาสักการะกับคนอื่นจึงได้เกิดในตระกูลสูงคนที่แข็งกระด้างไม่รู้จักเอื้ออาทรคนอื่นก็เรียกว่าเกิดในตระกูลต่ำเพราะใจมันต่ำใจมันไม่เอื้ออาทรต่อบุคคลผู้เขาได้ดีคนที่เกิดมาโง่คนที่เกิดมาฉลาดก็เหมือนกันเกิดมาโง่เพราะว่าไม่ศึกษาพระธรรมคำสอนไม่ฟังคำสอนของสัตบุรุษผู้เป็นบัณฑิตไม่ประพฤติปฏิบัติตามนะก็เรียกว่าไม่ศึกษาหาความรู้เกิดมาจึงเป็นคนโง่แต่บางคนเกิดมาเป็นคนฉลาดเห็นไหมโยมถ้าเกิดมาเป็นคนฉลาดก็เพราะว่าปัจจุบันเขาสนอกสนใจเข้าใกล้สมณะชีพราหมณ์เข้าไปใกล้สำนักครูบาอาจารย์ดูปัจจุบันนะสัทธมโสตุกามตาคนปัจจุบันเนี่ยใคร่สดับรับฟังพระธรรมคำสอนจากครูบาอาจารย์ศึกษาพระไตรปิฎกอัตถกถาและฎีกานี่คนเหล่านี้จึงบอกว่าฉลาดมีความรู้กระจกเงามันจะใสมันก็ต้องขัดใช่ไหมญาติโยมขัดถ้ากระจกเงาบานนี้เราไม่ขัดไม่สีกระจกเงามันจะใสไหมมันก็ถ้าเราเก็บไว้นานฝุ่นละอองมันแปดเปื้อนมันก็ไม่เป็นเงาใสฉันใดแต่ถ้าเราขัดเราสีทุกวัน
เหมือนโรงแรมน่ะจะเป็นลูกกงหัวเสาราวบันไดเขาขัดทองเหลืองเหลืองอลามโอ้เนี่ยเห็นไหมทองเหลืองมันทำไมมันเหลืองมาปิ้งเงาทำไมอยู่บ้านเราทำไมมันดำปื้อเลยนะก็เพราะเราไม่ได้ขัดโยมเนี่ยมันเรือนไม่หมั่นขยันมันก็เป็นมลทินมนเราไม่สาธยายมันก็เป็นมลทินเนี่ยอาตมานี่ท่องปาติโมกข์มาตั้งแต่เป็นสามเณรสวดบ้างไม่สวดบ้างเพราะว่าภาระมันมากสวดตอนนี้ช้าโยมต้องทวนก็ช้าอายุก็มากขึ้นบทสวดมนต์นี่ก็ท่องได้ลืมบางบทลืมเหตุที่ลืมก็เพราะว่าเราไม่ได้สวดนั่นเองตอนที่สวดได้ใหม่ๆเห็นตัวหนังสือด้วยสวดได้ด้วยแต่ตอนนี้สักจะเลอะเลือนอยู่สัญญาอนิจจานะจะเป็นเพราะว่าสังขารเราแก่ขึ้นด้วยแล้วกับความเลอะเลือนแห่งสัญญาด้วยแต่เราก็ทำใจละมันเป็นธรรมะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันไม่เที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงเราก็จะได้วางใจได้ใจไม่เป็นทุกข์นี่แหละเรื่องของเหตุผลเรื่องของเหตุผลคนเกิดมาโง่ก็เพราะว่าไม่ศึกษาพระธรรมคำสอนขี้เกียจขี้คร้านไม่สนใจเอาใจมาฝักใฝ่ในธรรมไม่เข้าใกล้สมณะชีพราหมณ์เวลาครูบาอาจารย์สั่งสอนนี้ไปหลับไปพักผ่อนนอนหลับแล้วคนประเภทอย่างนี้มันจะมีปัญญาได้ยังไงเนาะคนจะมีปัญญามันต้องอาศัยการสดับตรับฟังจึงจะเกิดปัญญาสุดสูสังหลัปเตปัญญังอัปปมัตโตวิจักขโนบุคคลเพ่งพินิจแล้วมันจะเกิดปัญญาตั้งใจสดับแล้วมันเกิดปัญญาคือความรู้คนเกิดในตระกูลสูงเกิดในตระกูลต่ำบางคนก็โง่บางคนก็ฉลาดนี่กระแสกรรมทั้งนั้นญาติโยมนะและเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราร่ำรวยนี่ผลจากการยินดีในการจำแนกแจกทานญาติโยมเคยทำไหมมหาบุญช่วยชักชวนสร้างโบสถ์สร้างหรือยังชักชวนสร้างพระพุทธรูปทำหรือยังชักชวนทำกำแพงแก้วซุ้มประตูเป็นต้นหรือปูพื้นลานธรรมตอนนี้กำลังทำห้องน้ำเพราะว่าเพื่อจะสร้างไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นที่ต้อนรับของครูบาอาจารย์เราคิดการสร้างนี่ญาติโยมเจตนามันก็เป็นบุญคนที่เป็นทุกข์ถ้าเข้าห้องน้ำมันหมดทุกข์เขาเรียกว่าห้องสุขาโรคภัยปัจจุบันมันมากสร้างห้องสุขาถวายไว้ในพระพุทธศาสนาท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมมาใช้เราก็จะได้เป็นผู้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนี่เราก็ต้องมีเหตุมีผลของเราสร้างเหตุปัจจัยนะเหตุปัจจัยเพื่อจะให้โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนนี่เป็นเหตุผลละสร้างห้องน้ำสร้างกุฏิเป็นที่พักสงฆ์อันนี้ว่าในบรรดาทานวัตถุแล้วให้อะไรชื่อว่าเป็นเลิศท่านก็บอกไว้เหมือนกันบางคนก็บอกว่าทอดพระป่าที่บางคนก็ถวายสังฆทานสิบางคนก็ทอดกฐินสิมาดูหลักฐานที่ท่านแสดงไว้ในบรรดาวัตถุทานท่านจำแนกแยกไว้10ประการสังฆวิหารทานนี่เป็นยอดนะเป็นยอดบุญสังฆวิหารทานก็คือสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างวิหารสร้างที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยสร้างลานธรรมทานังสัพพัทธะอุปัสสยังผู้ใดให้ที่พักที่อาศัยผู้นั้นชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมให้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าลืมนะญาติโยมนะมีโอกาสมีเวลาเราก็บำเพ็ญบุญกันขึ้นชื่อว่าบุญมันเป็นเหตุนำพาไปสู่ความสำเร็จเราไม่ทำบุญถามว่าบุญมันจะมาจากไหนบุญมันก็เกิดขึ้นมาจากการกระทำของเรานี่แหละนั่นแหละเป็นมีสติมีปัญญาก็เพราะอาศัยการฟังร่ำรวยก็เพราะให้ทาน
คนที่ตนีทีเหนียวเกิดมาก็ยากจนบ้านจะอยู่ก็ไม่มีต้องไปเช่าเขาอยู่เนี่ยเกิดจากแรงกรรมนะโยมนะคนบางคนไปที่ไหนก็มีบ้านเป็นของตัวเองมันมีบุญของเขาด้วยบุญจัดสรรไว้แล้วจะไปที่ไหนมีบ้านเป็นของตนเองบางคนนะที่ดินยังไม่มีเลยญาติโยมต้องไปจองวิมานในอากาศซื้อคอนโดอยู่เนี่ยคอนโดเนี่ยยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะจริงๆนะมันไปซื้ออากาศนั่นนะแต่จริงๆเรื่องของบุญเห็นไหมโยมเคยทำบุญทำทานสร้างวัดสร้างวาหรือเปล่าเคยสร้างกุฏิไม้มหาบุญช่วยเคยสั่งเคยทำเนี่ยทานังสักคัสสะโสปานังทานกุศลเป็นบันไดไปสู่สวรรค์ทานกุศลเนี่ยไปสวรรค์แต่ถ้าเกิดว่าวิบากผลมันยังไม่ไปสวรรค์เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติใดภพใดมันมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเห็นไหมโยมอันนี้ก็สำคัญเกี่ยวกับเรื่องกรรมนะมันเกิดจากเจตนาตั้งใจของเราอย่างอาตมาเนี่ยพยายามหาพระธรรมคำสอนบางบทเอามาบรรยายเพื่อจะให้ญาติโยมได้เข้าใจแล้วเกิดความรู้ความเข้าใจฉลาดในการกระทำจะทำทานต้องให้เห็นประโยชน์แล้วจึงทำอย่างสร้างโบสถ์เนี่ยไม่ใช่วัดพระไม่มีแล้วบวชไปสร้างโบสถ์บางวัดอยู่ในเขาหรือที่ไหนก็ตามสร้างแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ได้บุญน้อยอยู่อย่างอาตมาพาญาติโยมสร้างวัดปฏิบัติธรรมเป็นที่อบรมบ่มเพาะพระสงฆ์มาใช้ทำกิจกรรมเป็นปีละหลายร้อยรูปแล้วก็เป็นที่อบรมบ่มเพาะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาอาตมาเห็นผลเห็นอานิสงส์ว่ามันเป็นประโยชน์มากอย่างนี้จึงชวนญาติโยมสร้างโบสถ์แล้วก็สร้างพระประธานจริงๆสร้างพระที่ไหนก็สร้างได้แต่สร้างพระประธานในโบสถ์เนี่ยญาติโยมบางคนไม่เคยนะที่ชาติหนึ่งชีวิตไม่เคยสร้างเลยอาตมาก็บอกว่าสร้างพระเนี่ยมันเป็นทางสวรรค์นี่พูดให้เกิดปัญญาเวลาคนเห็นพระใจมันเป็นบุญคิดจะไปทำบาปเพราะเห็นพระน่ะยังยกมือขึ้นไหว้มันเป็นทางสวรรค์แก่บุคคลผู้ใดพบได้เห็นนี่การสร้างพระจึงชื่อว่าได้บุญมากพระองค์นี้ที่เราสร้างและจะมีอายุเป็นร้อยเป็นพันปีใครมากราบทีไรไหว้ทีไรบุญกุศลก็เกิดขึ้นในเวลานั้นนี่จึงบอกว่าสร้างบุญถาวรเหมือนฝากธนาคารไว้มันเป็นบุญญานิธิที่ในนิธิกันตสูตรนะว่าเอสะเทวมนุสสานังสัพพะกามมัทธโตนิธิยังเทวาทิปัฏเทนติสัพพะเมตินรปติสมบัติใดๆอันมนุษย์และเทวดาย่อมปรารถนากันสมบัติเหล่านั้นย่อมสำเร็จด้วยบุญญาณิธินี้อันมนุษย์และเทวดาย่อมได้ด้วยอานุภาพแห่งบุญญาณิธิคือบุญมันไม่ใช่ว่าคนนั้นคนนี้มาให้ที่ไหนคนไม่มีบุญเนี่ยไปที่ไหนเขาไม่ให้เป็นผู้นำนะทรัพย์สินเงินทองอะไรมันก็เขาก็ไม่ได้ให้มาหรอกแต่คนมีบุญเท่านั้นเขาจึงจัดสรรให้เราเนี่ยเรื่องเหล่านี้ญาติโยมนะก็จำแนกแยกให้โยมได้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกใบนี้มันก็เกิดขึ้นจากแรงบุญที่เราสะสมกันแรงบุญที่เราสะสมทำให้ชีวิตของเรานะอุดมสมบูรณ์พูนสุขเนี่ยก็เพราะอานุภาพของบุญนี่แหละเวลาเราบำเพ็ญบุญนะเวลาเราบำเพ็ญบุญเราก็ต้องตั้งใจนะตั้งใจขึ้นชื่อว่าบุญมันเป็นเหตุนำพาไปสู่ความสำเร็จเวลาจะทำบุญนะพูดให้เกิดศรัทธาอย่างสร้างห้องน้ำอย่างนี้เรานึกถึงอดีตบรรพบุรุษของเราอย่างพระภากุละท่านได้ถวายเภสัชเป็นทานแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ท่านหายจากโรคนะแล้วก็สร้างห้องน้ำถวายพระสงฆ์วิบากผลแห่งกรรมดูที่ชาติสุดท้ายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเลยอาตมาก็ปัจจุบันโรคมันเบียดเบียนมากตั้งใจ
สร้างห้องน้ำสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างโบสถ์ทุกอย่างทั้งโรงครัวด้วยศาลาปฏิบัติธรรมเอาทุกอย่างเพราะเป็นหัวหน้านี่ญาติโยมแบบนี้ก็บอกญาติโยมที่โยมคนไหนจะร่วมบุญกับอาจารย์มหาบุญช่วยนะโยมก็ทำกันถามว่าบุญที่ทำนั้นเราไปจำแนกแยกแบ่งให้คนอื่นได้ไหมไม่ได้หรอกบุญน่ะใครทำใครได้แต่ถ้าเรามีใจเอื้ออาทรนะสิถ้าเรามีจิตเอื้ออาทรเมื่อเรามีบุญแล้วเนี่ยบุญมันส่งผลเราก็แบ่งให้คนได้ไม่ได้โยมเนี่ยเมื่อบุญเกิดขึ้นในใจแล้วอุทิศบุญให้แก่คนอื่นเขาเรียกกรวดน้ำใช่ไหมโยมเนี่ยมันเป็นเหตุผลอยู่คือวิบากผลแห่งกรรมชีวิตไม่นานเลยญาติโยมนะอาตมาก็บอกญาติโยมว่าชีวิตเป็นของเล็กน้อยชีวิตเป็นของนิดหน่อยเพราะชีวิตนี้สืบเนื่องด้วยลมหายใจชีวิตเป็นอยู่ได้เพราะลมหายใจหายใจเข้าก็คือได้หายใจออกก็คือตายความตายมันจะติดตามเราไปทุกขณะเหมือนพังเพยคำอีสานว่าอันความตายนี่ติดตามทุกบาทอย่างตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่าบ่ตายความตายนะมันไม่แน่นอนนี่เราจึงตั้งอยู่ในฐานะความไม่ประมาทรวยสวยมีสติมีปัญญารูปงามยศตำแหน่งนี่เป็นผลแห่งความดีที่เราได้กระทำไว้นะเป็นผลแห่งความดีที่เราได้กระทำไว้อย่าลืมชีวิตไม่นานจะอยู่ได้ก็60บ้าง70บ้างบางคนไปแล้วยังไม่ถึง70เลย80ก็มีบางคน80ยังมีบุญอยู่90เห็นไหมโยมถามว่าอายุน้อยหรืออายุมากมันเป็นลิมิตเครื่องหมายจำแนกแยกเป็นคนมีบุญไม่ใช่ความตายนี่มันเป็นอนิมิตธรรมพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าประมาทกันความตายนี่มันเป็นอนิมิตธรรมไม่มีนิมิตเครื่องหมายไม่มีป้ายบอกยี่ห้อจะตายเมื่อไหร่เราไม่รู้นะความตายเมื่อไหร่เราไม่รู้แต่ว่าตายแบบไหนที่บัณฑิตท่านสรรเสริญตายแบบผู้มีบุญตายเวลาอยู่ก็มีบุญเลี้ยงกายเวลาจากไปก็มีบุญตามส่งอุปถัมภ์นะเรื่องของบุญเนี่ยเวลาอยู่ก็มีคนเลี้ยงกายเวลาจากไปก็มีคนอุทิศบุญไปให้เนี่ยคนมีบุญถ้าคนไม่มีบุญอยู่ก็ลำบากจากก็ลำเค็ญอยู่ก็เป็นทุกข์ตายไปก็ยังหาบุญกุศลเป็นที่พึ่งไม่ได้นี่แหละเราจะทำยังไงเมื่อเราเกิดมาแล้วอย่าประมาทกันให้ทานอย่าไปรอ1ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยต้องรีบ2การทำความดีอย่าไปรอไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนาเราทำให้พร้อมอย่าละอย่าทิ้งกันชีวิตมันไม่นานเดี๋ยวเราก็ต้องอำลาพาจากตายแล้วไปไหนถ้าเราไม่มีบุญเป็นเครื่องเกาะเครื่องยึดคตินี่ไม่แน่นอนนะโยมนะแต่ถ้าเราได้เจริญวิปัสสนาเนี่ยตอบปัญหาพยากรณ์ได้เลยคนเจริญวิปัสสนาเนี่ยถ้าบอกว่าไปเกิดในชาติใดภพใดไม่ตกต่ำและคนเจริญวิปัสสนาท่านจึงว่ามีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกถิ่นฐานใดก็ไม่แค้นถึงยากแค้นก็พอยังประทังตนเนี่ยเอาปัญญาโยมเอาปัญญาเรามาเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วถ้าไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนามันยังมืดอยู่เลยนะแต่ถ้าเจริญวิปัสสนานี่สามารถพยากรณ์ได้เลยสามารถพยากรณ์ได้ว่าเราจะไม่ไปสู่ทุกขติการเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันปิดประตูอบายภูมิได้ในชาติที่2ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านก็กล่าวไว้ว่าอิมินาปณญาเนนะสมนาคโตวิปัสสโกพุทธศาสเนรัฐสาโสรัฐปฏิโถนิยตคติโกจุลโสตาปันโนนามะโหติ
ก็บุคคลใดได้เจริญวิปัสสนาเข้าถึงนามรูปปริเฉทญาณปัจจยปริฆหญาณแยกรูปแยกนามเข้าใจกายเป็นรูปจิตเป็นนามไม่หลงตัวเองผู้เจริญวิปัสสนาเข้าถึงญาณนี้ลัทธสาโสชื่อว่าได้ความเบาใจลัตตัปทะปฏิโถชื่อว่าได้ที่พึ่งพุทธศาสเนในพระพุทธศาสนานี้นิยตคติโกมีคติภพอันเที่ยงหมายความว่าจะไม่ไปอบายภูมิจุลโสตาปโนนามโหติชื่อว่าจุลโสดาบันนี่เรื่องของพระธรรมคำสอนเนี่ยเราก็ต้องอาศัยธรรมะแนวการปฏิบัติแต่การปฏิบัติเอาเถอะนะไหว้พระสวดมนต์เราทำได้เราก็ทำกันไปญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่นั่งอยู่ในบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็นึกสวดมนต์อยู่ในใจนะโยมนะโยมที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือพระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์บางท่านก็นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลสวดมนต์ในใจนึกสวดมนต์นั่นเป็นการปฏิบัติธรรมนะพุทธานุสติระลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าไม่ต้องไปประนมมือหรอกโยมวางมือธรรมดาเนี่ยสวดด้วยใจสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณให้ใจอยู่กับบทสวดมนต์การสวดมนต์เนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรมเป็นการเจริญสมาธิหรือแผ่เมตตาเรื่องของการแผ่เมตตาก็เหมือนกันอย่าสวดอย่างเดียวใจต้องน้อมเป็นไปในเมตตาบางคนสวดเมตตาใหญ่คือสวดเมตตา10 ทิศสวดเมตตาธรรมดาก็สวดเมตตาน้อยถ้าสวดแผ่ไปทุกทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตกแล้วก็สวดไปทิศน้อยอีกอย่างนี้เขาเรียกว่าแผ่เมตตาเจาะจง5 ประเภทไม่เจาะจง7 ประเภทหรือเจาะจง7 ประเภทไม่เจาะจง5 ประเภทอย่างเนี้ยการสวดแผ่เมตตาต้องมีในใจของเรานะเมตตาต้องมีในใจของเราเวลาสวดว่าขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขใจเย็นใจมีความสุขขอให้จิตของข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ใจต้องน้อมไปที่จิตของเราด้วยให้ใจของเราปราศจากความทุกข์ให้เย็นเหมือนเป็นนั่งอยู่ในทานน้ำตกขอให้จิตของข้าพเจ้าปราศจากความเบียดเบียนให้ใจนิ่งใจเย็นใจสงบขอให้จิตของข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจให้ใจเย็นใจมีความสุขขอให้จิตของข้าพเจ้ามีความสุขรักษาตนอยู่เถิดจิตของข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจมีความสุขรักษาตนอยู่เถิดฉันใดนี่การน้อมนึกแผ่เมตตาเมตตาถ้าเราเจริญให้มันเกิดขึ้นชั่วลัดนิ้วมือเดียวในญาติโยมท่านชื่อว่าบริโภคข้าวน้ำอาหารปัจจัย4ไม่สูญเปล่าจากประโยชน์นะเมตตาในอัชฌราสังยุตมันมีผลมีอานิสงส์มากขนาดนั้นแต่ถ้าเราสวดใจเราไม่เข้าใจเมตตาการสวดนั้นมันก็ได้บุญการสวดนั้นไม่เป็นเมตตาแต่เป็นไปเพื่อสมาธิตาก็มองซ้ายมองขวานี่โยมสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นตาลอยไปเลยไอ้อย่างเนี้ยสวดนะใจมันไม่ได้เป็นเมตตาสวดเป็นประเพณีและเมตตาก็ไม่เกิดถ้าเรามีเมตตาเนี่ยเราจะแผ่เมตตาให้แก่คนเมตตาต้องมีในใจของเราก่อนเมื่อเมตตามันเกิดขึ้นในใจของเราแล้วจึงแผ่เมตตาจิตไปยังบุคคลอื่นนะขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขปราศจากความทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจมีความสุขรักษาตนอยู่เถิดฉันนั้นนะเราก็พยายามแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่คือการปฏิบัติธรรมนะพื้นฐานไม่ได้เกี่ยวกับเข้าวัดหรือไม่เข้าวัดนะการปฏิบัติธรรมมันอยู่ที่ปฏิบัติธรรมมันอยู่ที่ตนเองตนแลเป็นที่พึ่งของตนนั่นแหละ
สวดมนต์ไหว้พระอย่างฟังธรรมสมัยนี้โอ้ญาติโยมมีโทรศัพท์มือถือกันและจะมีมือถือแล้วก็ขอให้อินเทอร์เน็ตด้วยนะฟังอินเทอร์เน็ตลูกหลานก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่อย่างฟังเทศมหาบุญช่วยครูบาอาจารย์เยอะโยมถ้ามหาบุญช่วยบอกธรรมะคลายทุกข์เข้าไปพูดแค่นโยมเดี๋ยวนี้ไปกดไมค์ในโทรศัพท์นะบอกว่ามหาบุญช่วยธรรมะคลายทุกข์มันจะขึ้นมาเลยญาติโยมก็ไปเปิดฟังนะนั่งฟังก็ได้นอนฟังก็ได้ทำงานไปด้วยใส่สมอท็อกหูฟังไปฟังกันไปนี่ยังได้สาระได้ประโยชน์นะสาระประโยชน์อย่าไปนึกว่าเราไม่มีโอกาสได้เข้าวัดเข้าวาการทำบุญถ้าไม่ได้บอกว่าไปวัดทำบุญทำที่ไหนก็ได้บุญบุญมันอยู่ที่ใจว่าใจมันเป็นเหตุให้เกิดบุญนะให้ทานนึกจะทำบุญอะไรศีลนะเนี่ยคือเรื่องของการปฏิบัติธรรมรักษาศีลตั้งใจเลยสมาทานงดเว้นเจริญภาวนานี่นั่งอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่เจริญเมตตาก็ลมหายใจนี่แหละอุปกรณ์อยู่กับตัวเราอุปกรณ์ที่อยู่กับตัวเราคือลมหายใจนอนทำได้ไหมคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต้องนอนทำแต่ถ้าเราไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเราก็นั่งปฏิบัติดูลมถ้าคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตป่วยไข้ไม่สบายก็นอนดูลมหายใจมันเกื้อกูลต่อการปฏิบัติอาตมาเนี่ยเอาลมหายใจเป็นหลักนะคือนั่งก็ได้นอนก็ได้ข้อสำคัญเอาสติมากำหนดไว้ที่ปลายโพรงจมูกตั้งสติแล้วหายใจเข้ารู้ขณะหนึ่งตั้งสติก่อนผ่อนลมหายใจออกรู้ขณะหนึ่งตั้งสติแล้วหายใจเข้าจิตจับนิ่งอยู่กับลมหายใจเข้านานชื่อว่าเราเจริญสมาธิขณะหนึ่งตั้งสติก่อนผ่อนลมหายใจออกรู้ครั้งหนึ่งชื่อว่าเจริญสมาธิขณะหนึ่งหลงลืมสติทิ้งไปตั้งสติใหม่การตั้งสติใหม่อยู่บ่อยๆครั้งท่านเรียกว่าปรารภความเพียรนะปรารภความเพียรความเพียรไม่ใช่นั่งนานนอนนานความเพียรเป็นชื่อของสติที่ระลึกบ่อยๆนะนอนทำถ้าคนสุขภาพดีก็นั่งนะโยมนะนั่งเก้าอี้นั่งพิงต้นเสาพิงฝานั่งขัดตมาดนั่งพับเพียบเอาเถอะสะดวกในอิริยาบถไหนเราก็ทำกันไปแต่ข้อสำคัญถ้าเรานั่งก็พยายามอุชุงกายอย่างตั้งกายตรงนะตั้งสติหายใจเข้ารู้ขณะหนึ่งตั้งสติก่อนผ่อนลมหายใจออกรู้ขณะหนึ่งหลงลืมสติทิ้งไปตั้งสติใหม่การตั้งสติใหม่อยู่บ่อยๆครั้งเรียกว่าปรารภความเพียรเพียรเจริญสมาธิเนี่ยถ้าเราปฏิบัติธรรมเข้าใจไม่ใช่เรื่องยากอยู่แต่ถ้าเรานั่งแล้วมันปวดแข้งปวดขาแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถเดินเนี่ยอาตมาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมะคลายทุกข์ญาติโยมเห็นสถานที่อาตมาก็บันทึกเทปอยู่ในลานธรรมอาตมาก็เดินไปขวาซ้ายขวาซ้ายสติกับกายต้องไปด้วยกันขาขวาก้าวไปขณะหนึ่งเป็นรูปหนึ่งขาซ้ายก้าวไปขณะหนึ่งเป็นรูปหนึ่งเดินคือกายเดินเดินคือกายเดินไม่ใช่เราเดินปัญญาที่เข้าไปรู้ความจริงนี่เขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาก็มาเจริญตัวปัญญานะปัญญาไปตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงถ้าเราไม่ฝึกวันนี้เราจะไปรอฝึกวันไหนว่ายน้ำมันว่ายวันเดียวไม่เป็นต้องหลายวันกว่าจะชินชำนาญแต่ถ้าเราชินชำนาญแล้วมันก็เป็นเรื่องง่ายยกก็รู้ย่างก็รู้เหยียบก็รู้บางทียกไม่เกิดแต่ไปเกิดเวลาย่างเวลาย่างไม่เกิดแต่ไปเกิดเวลาหย่อนเท้าลงเหยียบมันเป็นเรื่องของมันสติก็เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เป็นเรื่องของมันฝึกไปโยมมันจะไปเอาทุกขณะมันก็เป็นอัตตาดิบังคับได้ไหมอย่าให้จิตคิดนะบังคับไม่ได้หรอก
สติปัญญาเนี่ยบังคับได้ไหมไม่ใช่ว่าเราจะไปจ้องเอาทุกขณะไม่ให้เผลอเลยแหมมันถ้าคนฝึกเนี่ยโยมมันถ้าไม่ชินชำนาญมันก็โอกาสที่จะเผลอมันมากเอาเธอฝึกเพียรพยายามไปอันนี้ไม่ได้ปรามาสคำสอนแต่ว่าพระพุทธเจ้าว่าให้ปรารภความเพียรหลงลืมถูกแล้วให้มีสติใหม่ปรารภใหม่หลงลืมก็ตั้งสติใหม่นี่คือเป็นการปฏิบัติธรรมเดินโยกถ้าเป็นระยะหนึ่งก็ขวาซ้ายขวาซ้ายคือให้ตามดูขวาตามดูซ้ายขวาไปซ้ายไปเนี่ยฝึกสติอบรมปัญญาพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้เดินจงกรมเดินไปเดินกลับแต่ถ้าเป็นระยะสองก็คือสองขณะก็คือเดินก้าวหนึ่งโยมมีสองนะยกเหยียบใช่ไหมยกเหยียบดูอาการของกายเดินยกส้นเท้าปลายเท้ายกไปเวลาเหยียบก็เหยียบหย่อนเท้าลงกับพื้นก็พูดง่ายว่ายกเหยียบยกเหยียบจะเป็นขาขวาก็ได้ขาซ้ายก็ได้ยกเหยียบยกเหยียบนั่นคือเราฝึกสติอบรมปัญญาพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้หลงลืมไม่เป็นไรญาติโยมนะสติเกิดให้ระลึกรู้ดูตามความเป็นจริงเรื่องของสติเรื่องปัญญาเนี่ยเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เราต้องอาศัยความเพียรความพยายามนะเพียรพยายามไปแต่ถ้าเราจะใส่หนอไปด้วยมันก็ยิ่งเป็นผูกจิตดีเดียวเลยแหละขวายางหนอเนี่ยคำว่าขวายกส้นเท้าขึ้นยางเคลื่อนเท้าไปหนอแตะพื้นพอดีพอขาขวาก้าวไปสติน้อมมาเท้าซ้ายว่าซ้ายเนี่ยยกส้นขึ้นยางเคลื่อนเท้าหนอแตะพื้นพอดีขวายกส้นขึ้นย่างเคลื่อนเท้าไปช้าๆหนอแตะพื้นพอดีสติน้อมมาเท้าสวัสดิ์ซ้ายยกส้นขึ้นย่างเคลื่อนเท้าหนอแตะพื้นพอดีสติกับกายต้องไปด้วยกันนะไปด้วยกันถ้าระยะสองนี่สองหนอยกหนอเหยียบหนอยกเนี่ยยกส้นขึ้นพอปลายเท้าหลุดกับพื้นก้าวไปหนอเนี่ยก้าวไปหนอเนี่ยเป็นคำกำหนดขอบเขตสุดพอหย่อนเท้าเหยียบพอเท้าถึงพื้นหนอเนี่ยสติน้อมมาเท้าใส่ยกส้นพอปลายเท้าหลุดจากพื้นก้าวไปหนอเนี่ยก้าวไปพอหย่อนเท้าเหยียบหย่อนเท้าเหยียบพอเท้าถึงพื้นหนอเห็นไหมโยมยกหนอเหยียบหนอคือพูดถ้าไม่เอาหนอก็ยกเหยียบยกเหยียบผู้เฒ่าผู้แก่ยาวหนอไปเดี๋ยวล้มเพราะว่าเราประคองกายไม่ไหวก็ยกเหยียบยกเหยียบใช้ได้นะไม่ผิดถ้าเป็นระยะสองเราเดินได้สะดวกแล้วก็มาขึ้นระยะสามฝึกสตินะให้มันไวต่อการรับรู้ยกหนอนี่ยกเท้ายกส้นเท้าเพราะหนอปลายเท้าหลุดจากพื้นพอบอกย่างเคลื่อนเท้าพอสุดหนอนะพอลงหย่อนเท้าเหยียบพอเท้าถึงพื้นหนอนะสติกับกายต้องไปด้วยกันให้ทันปัจจุบันนะคำบริกรรมเนี่ยผูกจิตและสายตานี่สำคัญมากเลยสายตาต้องนิ่งมือประสานด้านหน้าหรือไพ่ด้านหลังสายตาต้องนิ่งเหมือนประคองบาตรอันเต็มด้วยน้ำมันยกหนอพอระยะสามหนอยกนี่ยกส้นพอปลายเท้าหลุดจากพื้นหนอเนี่ยปลายเท้าขึ้นยกเผยจากพื้นพอบอกย่างเคลื่อนเท้าย่างเคลื่อนเท้าไปพอที่สุดก็เรียกว่าหนอเนี่ยหนอเป็นคำกำหนดสิ้นสุดพอหย่อนเท้าลงเหยียบพ
พอเท้าถึงพื้นหนอนะอย่าไปพะวงไปคำหนึ่งไปกังวลว่าเราปฏิบัติไม่ได้ไม่มีใครทำปฏิบัติเข้าใจมาตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่โยมมาฝึกกันทั้งนั้นแหละยกเว้นมันจะปฏิบัติช้าหรือปฏิบัติไวอันนี้ก็เกี่ยวกับบุญบารมีของเราบางคนถ้าบุญบารมีที่เราไม่สะสมมามันก็ช้าหน่อยทุกขาปฏิปทาทันทาพิญญาทิปัตเตยยังปฏิบัติลำบากแล้วก็รู้ช้าทันทาแปลว่ารู้ช้าบางคนทุกขาปฏิปทาขิปปาพิญญาปฏิบัติลำบากแต่รู้ไหวมันเหมือนกันเมื่อไหร่อ่ะอยู่ที่ต้นทุนน่ะบุญน่ะโยมไม่ใช่บุญช่วยนะบุญของเราบางคนปฏิบัติสะดวกแต่รู้ช้าสุขาปฏิปทาทันทาพิญญาทิปัตเตยยังปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้ากว่าจะได้บรรลุเขาเรียกว่าพวกไปไหนหมดแล้วแต่มันก็ถึงจุดหมายปลายทางก็เรียกว่าจบปริญญาชีวิตนั่นแหละบางคนปฏิบัติสะดวกแล้วก็รู้ไวสุขาปฏิปทาขิปปาพิญญาทิปัตเตยยังปฏิบัติสะดวกแล้วก็รู้ไวนี่เกี่ยวกับบุญบารมีนะญาติโยมนะวันนี้มาดูเรื่องจิตใจนะจิตใจเนี่ยสำคัญมากเดินกำหนดอาการยกย่างกลับเนี่ยบางทีเดินธรรมดาอย่างกลับหมุนครั้งเดียวกลับหนอหมุนครั้งเดียวกลับเลยแต่ถ้าเราจะกลับ3 คู่ 6 ครั้ง4 คู่ 8 ครั้งก็ได้มันเป็นวิธีการแต่ถ้าเราจะกลับแบบกลับหนอครั้งเดียวได้เดินสุดทางกลับเลยแล้วก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอแต่ถ้าขณะเดินจงกรมอยู่ถ้าเสียงมากระทบหูกำหนดเช่นเสียงคนเสียงรถเสียงเรือเสียงคนทำงานเสียงคนคุยกันหมาเห่าเป็นต้นถ้าจิตน้อมไปหาเสียงเอาสติมากำหนดไว้ที่หูว่าได้ยินหนอรู้หนอกำหนดที่หูของเราสติมากำหนดรู้ที่หูได้ยินหนอรู้หนอการฝึกสติอบรมปัญญาพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้หลงลืมไม่เป็นไรสติเกิดให้ระลึกรู้ดูตามความเป็นจริงนะรู้หนอเวลาเสียงมากระทบหูเสียงมันเป็นเรื่องของหูเมื่อเสียงมากระทบหูแล้วก็กำหนดเอาจิตกำหนดไว้ที่หูนะอย่าเอาจิตน้อมไปหาเสียงพอจิตน้อมไปหาเสียงก็กำหนดว่าเสียงหนอรู้หนอบัดนี้ถ้าจิตคิดล่ะจิตคิดกำหนดที่รูปหัวใจเราหนุ่มด้านซ้ายว่าคิดหนอรู้หนอความคิดมันคิดเรื่อง108,900คิดอยากได้ลูกคิดอยากได้แฟนคิดอยากได้เงินคิดอยากได้ทองคิดทุกอย่างที่คนเขามีในโลกใบนี้ห้ามไม่ได้หรอกพระบางองค์ไปก็คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องไปคิดกับพระอรหันต์ไปคิดกับพระอริยเจ้าโยมเป็นพระอริยเจ้าพอไปถึงเสร็จแล้วคิดโอ้โยมน่าจะเอาคนให้เอาไม้กวาดมากวาดลานวัดโยมรู้เลยส่งให้ลูกน้องมากวาดลานวัดโยมผู้หญิงด้วยกวาดลานวัดถ้าเราได้อาบน้ำก็ดีโยมหาบให้ลูกน้องหาบน้ำมาให้อาบอีกพอหาบน้ำให้อาบถ้ากินน้ำอ้อยเย็นๆก็จะเอาน้ำอ้อยมาให้อีกแล้วพระก็ได้ข้อคิดสิถ้าเกิดเราคิดอกุศลกับโยมเนี่ยโยมรู้เลยอายขี้หน้าเลยอายตัวเองเราถ้าคิดอกุศลห้ามจิตไปคิดเขาอยากเอาเขามาเป็นลูกเป็นเมียอย่างนี้คิดว่าจะทำเขาอย่างนั้นอย่างนี้เขารู้จิตของเราเท่านั้นแหละโอ้โหตายเลยอายตัวเองกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยภิกษุเธอทำไมรีบกลับมาโอ้ยนางดีเหลือเกินพระเจ้าข่าว่างั้นหม่อมฉันคิดอะไรนางรู้หมดเลยพระเจ้าว่าภิกษุนางเป็นผู้มีอุปการะแก่เธอไปเถอะเธอไปแล้วจะได้บรรลุธรรมพระภิกษุนั้นพระพุทธเจ้าเตือนกลับมาใหม่ครั้งที่2ไม่สนใจเลยมานั่งกำหนดดูกายดูจิตไม่กี่วันบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยฤทธิ์เลยนี่เห็นไหมโยมคนมีบารมีอย่างนี้พอเป็นพระอรหันต์จะมันนึกถอยหลังโอ้โยมอุปถากอุบาสิกาทำไมดีกับเราเหลือเกิน
พอย้อนหลังมันเป็นใครเนาะอุบาสิกานิชาติที่แล้ว โอ้ยมันไม่ใช่คนอื่นคนไกลมันเมียเรา โอ้อุบาสิกานี่คือเมียเรานั่นเองมันเกิดมาชาตินี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเมียเราโอ้นางอยู่ที่บ้านว่าพระคุณเจ้าแล้วลึกถอยหลังไปพอชาติที่สองเป็นต้นไปโอ้โหนางนั้นเป็นหญิงโลเลไปคบชู้สู่ชายฆ่าสามีฆ่ามาเท่าไหร่นะ99ชาติดูดินางน่ะฆ่าสามีมา99ชาติเพราะไปคบชู้อื่นแล้วก็จิตโลเลโอ้ยเป็นบุญเหลือเกินนะนางไม่ฆ่าเราในชาตินี้อุปถัมภ์เราดีเหลือเกินเนี่ยสังสารวัฏนะญาติโยมมันยาวนานแต่นางนั้นเป็นคนมีบุญฆ่าสามีมา99ชาติกรรมนั้นยังไม่มีโอกาสได้ส่งผลแต่ได้มาคบกัลยาณมิตรท่านได้เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอนาคามีนะบรรลุเป็นพระอนาคามีกุศลกรรมอันนี้มันจึงไปปิดอกุศลที่ฆ่าคนไม่ให้ไปอบายภูมิปิดประตูนรกซะเนี่ยแล้วท่านก็เจริญวิปัสสนาตายแล้วก็ไปเกิดอยู่ในสุทธาวาสพรหมส่วนพระเถระนี่ก็เจริญวิปัสสนาพิจารณาอายุสังขารแล้วก็ท่านนิพพานที่นั่นเลยนิพพานเลยนี่เรื่องของกระแสกรรมเนี่ยญาติโยมไม่มีใครทำให้เราได้คนอื่นไม่สามารถทำให้เราเศร้าหมองได้คนอื่นไม่ทำให้เราบริสุทธิ์ได้เขาจะด่าจะว่าให้เราเป็นคนชั่วคนเลวยังไงถ้าเราไม่ได้ทำความชั่วคนเลวมันก็เป็นไปไม่ได้คนอื่นจะยกย่องให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลสถ้าเราไม่ได้สร้างบุญบารมีมันก็เป็นไปไม่ได้เห็นไหมโยมสุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสทะเยความบริสุทธิ์หรือความเศร้าหมองเป็นเรื่องจำเพาะตนคนอื่นจะทำให้บริสุทธิ์หรือเศร้าหมองเป็นไปไม่ได้เนี่ยนำเรื่องกรรมกระแสกรรมมาให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังเพื่อประโยชน์สดที่ผลชีวิตนี้มันไม่นานหรอกโยมมีโอกาสเราก็ปฏิบัติกันนะโกรธก็ให้รู้คิดก็ให้รู้ฟุ้งก็ให้รู้ว่ามันเป็นนามนี่บังคับบัญชาไม่ได้เกิดขึ้นแก่มหาบุญช่วยก็เป็นอย่างนี้ความโกรธฟุ้งเกิดขึ้นแก่มหาบุญช่วยก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เราปัญญาไปตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงนี่เขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาก็มาเจริญปัญญามารู้ทันนั่นเองไม่ใช่ไปบังคับมันแต่ให้ตามดูมันถ้าเรารู้มันนิยมสติเหมือนกับยามรักษาบ้านโจรขโมยผู้ร้ายมันเห็นเจ้าของบ้านมันไม่กล้าเข้าหรอกตัวสติเหมือนกันโยมตัวสติเกิดเหมือนยามเลขานุการเฝ้าบ้านมีสติแล้วก็มีปัญญาตามดูป้องกันกิเลสสติเตสั่งนิวรณังสติเป็นเครื่องกั้นบาปอกุศลนะเป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ้นทุกข์วันนี้ก็เลยนำเรื่องกระแสกรรมมาบรรยายให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังมองดูเวลาแล้วก็หมดเวลาอีกแล้วญาติโยมนะเอาไว้ติดตามในตอนต่อไปก็ประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลให้ท่านสาธุชนได้รับทราบนะโยมนะท่านผู้ใดอยากสร้างทางสวรรค์สร้างกุฏิสงฆ์อาตมาตอนนี้กำลังสร้างกุฏิสงฆ์นะเพื่อจะให้พระเจ้าพระสงฆ์ได้พักได้อาศัยแล้วก็ทำห้องน้ำเนี่ยทำ6 ห้องห้องกุฏิต้อนรับพระเถระเนี่ย4 ห้องญาติโยมท่านใดอยากจะร่วมอนุโมทนาก็เจริญพรนะสร้างกุฏิสงฆ์ด้วยห้องน้ำด้วยแล้วก็จะเป็นที่อาสงฆ์สวดเจริญพุทธมนต์ฉันเช้าฉันเพลข้างล่างนะข้างบนเป็นที่อยู่ของพระข้างล่างเป็นที่ต้อนรับเขาเรียกว่าเป็นศาลาที่รองรับทำบุญทำกุศลของญาติโยมแล้วก็สร้างฉัตรพระประธานอันนี้ก็ญาติโยมท่านใดมีความเลื่อมใสใจศรัทธาก็เจริญพรนะหลังจากจบรายการและเบอร์โทรศัพท์ก็081
เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่จะสอบถามร่วมบุญร่วมกุศลกันเอาล่ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์หมดเวลาแล้วอาตมาภาพผู้บรรยายก็ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าธรรมะคลายทุกข์ลาทุกท่านขอผู้ฟังทางบ้านสุขหันษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร